อย่างไรวันนี้มันจะโดน3 คนนี้มีคนอุบายหลอกล่อเหตุผลประการใดติดตามสาระนิยายกันต่อท่านผู้ชมนะโอ้สุริยามาลาโอ้พระวิมลสุริยามาลาลำกับริเมฆาเวทิโรโอ้กองมายังแต่แดนดินทิศนี้มีความคืออะไรในปัญหาที่ก็เรียกว่าชะตากรรมราชาพระราชาตั้งที่ว่ารอความหวังที่ตั้งจิตประมาณคิดจะหวังผลราชินีนิลภานิรมนวันจะได้เดชในกรุงธนก็มารักนางไม่ยอมมอบใจในความรักปรารถนากองแยกประมาณรักชนะนะพยายามปลอบวันอะไรไม่ยังถ้าจะค้นเจอตอนนี้ในตัวบ้านโอ้รอแม่ใจที่มาไม่รักผู้ชัดเจนนี่วะกูรับพาพระนางเจ้ายาตภามาอยู่ในเงื้อมือของกูถ้าย้อนหลังกลับไป2 ปีกว่าก็ว่าได้กูได้สัมผัสกับพระนางเจ้ายาตภาแค่วันแรกที่กูได้พามาอยู่ในเมืองของกูหลังจากนั้นกูไม่เคยได้สัมผัสพระวรากายของพระนางแม้แต่นิดเดียวมันเป็นความผิดของกูที่ไปพาไอ้พวกเปรตทั้ง3ที่มาอยู่ในเมืองของกูมาไปพอข้านแคล่กูไอ้เปี๊ยกไอ้ขูดแก้วไอ้โถกูพยายามที่จะช่วยเหลือมึงทุกอย่างมึงต้องการอะไรเวลากูไปเมืองมันตุ๊กกูก็พามาให้กูให้ความสนจิตสนใจกับพวกมึงทั้ง3เป็นกรณีพิเศษในฐานมักที่กูพาพวกมึงมาอยู่เป็นเพื่อนพระนางแต่กูไม่นึกว่าพวกมึงจะมาสกัดกั้นและหลอกล่อมีคนอุบายให้กับกูอยู่ทุกวี่วันนี้กูจะเข้าไปหาพระนางพวกมึงก็มาดักหน้าไม่ให้กูเข้าไปหาพระนางอีกเช่นเคยแล้วมึงพยายามที่จะเอาปัญหาเรื่องอะไรมันหลอกล่อกูหาเกมมาเล่นกับกูถ้ากูแพ้พวกมึงเท่ากับว่าวันนี้กูจะต้องกลับไปใหม่และพรุ่งนี้กูค่อยมาใหม่ กูถามมึงจริงๆว่าความดีความชอบของกูไม่มีบ้างหรือไงรู้ไหมไอ้เพียกไอ้ผูแก้วไอ้โถกูไม่มีเมียกูยังเป็นโสดบริสุทธิ์อายุงานของกูก็62 ปีถ้าเกษียณอายุราชการก็คงจะล่วงเลยมา2 ปีแต่กูยังไม่เคยได้สมหวังเรื่องความรักกูหาเมียไม่ได้เพราะไม่มีใครเอากูแต่วันนี้กูมีแล้วแต่กูกลับไม่ได้ทำไมกูหาเมียไม่ได้ไอ้เพียกกูถามมึงจริงๆวันนี้มึงกับกูพูดมึงพูดกูกันไปเลยไม่ต้องมีให้ความเคารพกูกันแล้วเปิดใจกันไปเลยทำไมกูหาเมียไม่ได้รอที่มึงหาเมียไม่ได้กูบอกจุกโซ่ทำไมยอมว่ากูบ้าอะไรนะมึงบอกว่ากูนี่กูบ้าคำว่ากูบ้าเนี่ยแปลว่าไงชุดยอดขอบใจมากกูหาเมียไม่ได้เพราะกูสุดยอดเพราะกูบ้าขอบใจมากไอ้เพี้ยเปิดใจกันไปเลยไอ้โผล่แก้วทำไมกูหาเมียไม่ได้มึงมันแกล้งยายไปเล่นกับนายกตัดทิ้งทำไมนายกตัดทิ้งก็เจอหุ้นแล้วกูมึงมันกล้าหุ้นแล้วขาดหุ้นเนี่ยแปลว่าอะไรชุดยอดขอบใจมากภาษาชาวมนุษย์เนี่ยมันแตกต่างกันแต่ความหมายมันคล้ายกัน
อุบาทก็คือสุดยอดขาดหุ้นเนี่ยก็สุดยอดไอ้โถทำไมกูหาเมียไม่ได้เพราะว่ามึงอับปรีอะไรนะเพราะว่ามึงหาเมียไม่ได้เพราะว่ามึงอับปรีอับปรีแปลว่าอะไรแปลว่าสุดยอดขอบใจมากวันนี้กูจะเข้าไปหาพระนางไอ้เพียงกูรักมึงนะมึงนี่ฉลาดกว่าใครในภายใน3 คนถ้าเบอร์ 1ก็คือมึงไอ้เปียกเบอร์ 2ก็คือไอ้โถแต่เบอร์ 3ในขุนแก้วนี่มันไม่ค่อยเอาไหนแหมว่ากูไม่เอาไหนมึงมันหนักกว่ากูเลยอย่างพี่มึงฟังกูนะเปียกกูเป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์ทารุณภาพกูห่อเหินเดินฟ้าได้กูหายตัวได้กูมีกำลังวังชาแต่ถ้าวันไหนกูขาดความอดทนกูเข้าไปหาพระนางกูไม่ต้องง้อพวกมึงแต่กูให้เกียรติพวกมึงเพราะกูพาพวกมึงมาถ้ากูจะหาเมียมึงพูดกันตรงๆไอ้เพียงกูขอร้องไอ้เพียงกูหาได้ไหมหน้าตาอย่างกูหาได้มีวิธีไหมมึงช่วยกูดีไอ้เพียงไอ้เพียงเย็นแม่มึงช่วยกูทีไอ้เพียงกูอยากจะมีเมียจะอยากหาเลยเพียงเลยมึงช่วยกูทีไอ้เพียงอยู่มึงช่วยกูทีได้เพียงถ้าชมพูว่าหูจะจบจบแต่เพียงจะทีแค่ดูอยู่ว่าอยากพระนางมันจะเชื่อกูเชื่อถ้ามึงพูดจะกูเชื่อแต่คนอื่นไม่แน่สาเหตุอะไรที่กูหาเมียไม่ได้ถ้ากูพูดถึงความเป็นจริงอยากพระนางมันในชื่อนี่มันสำคัญชื่อว่าอยากพระนางมันถ้าเป็นภาษาชาวมนุษย์ที่พระนางมันจะได้มาหลอกใกล้ที่ดินจำนั้นเล่นการพนันพระนางมันอยู่ดูเอาทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ไปเล่นการพนันอย่าพระนางมันจนว่าแพ้โอ้ชื่อพระอาฆาตนี่คือแพ้หมดนะทรัพย์สินไม่เหลือใช้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับชื่อไม่แบ่งกันพระนาคาจะมึงแลกับพยัญชนะแล้วก็พึ่งหล่อลิ้นสระอาโยมุยิอ๋อสระอาโอคันก็รักคันถ้าไม่จำเป็นจริงๆชาวมนุษย์ก็ไม่เอาเป็นคนรักคันคนรักคันที่เขาไม่เอามันยังไงมันเป็นพยัญชนะวัวแท้ต่อต้องเรียกว่าเป็นพยัญชนะทั้งช่องตัวที่ไม่ฟังแล้วถ้าสมมติว่ากูเปลี่ยนชื่อล่ะกูเปลี่ยนได้ไหมอยู่ที่ว่าที่เอาหรือไม่เอามึงเปลี่ยนให้กูได้ไหมไอ้เพียงเปลี่ยนนะมันดีกับเพียงกูอยากจะเปลี่ยนชื่อมึงมีชื่อให้กูไหมชื่อนั้นมีแต่อยู่ที่เอาหรือไม่เอามันมีอยู่ชื่อนั้นสร้างภาษาอะไรภาษาอังกฤษชื่อภาษาอินโดนีเซียชื่อภาษาเขมรชื่อภาษาอังกฤษชื่อภาษาอินโดนีเซียชื่อภาษาเขมรถ้าสมมติว่ากูไม่เอาชื่อร้านอาฆาตถ้ากูอยากจะให้มึงเรียกตั้งชื่อให้กูจะชื่ออะไรดีถ้าชื่อภาษาอังกฤษชื่ออะไรดีน้องเปียกตั้งให้ดีมันยอมรับถ้าชื่อภาษาอังกฤษชื่ออะไรเพียงถ้าชื่อภาษาอังกฤษมันชื่อว่ายักษ์สุเนตชื่ออะไรยักษ์สุเนตยักษ์สุเนตยักษ์สุเนตภาษาอังกฤษและถ้าชื่อภาษาอินโดนีเซียถ้าชื่อภาษาอินโดนีเซียชื่อว่ายักษ์ยาเม็ดมันจะเป็นมากเลย
อยากดูเนี่ยก็อยากเย็นมากอยากยากเนี่ยก็อยากเย็นมากยักษ์สุนัขยักษ์ยาไม่แล้วภาษาเขมรแล้วภาษาเขมรกูไปคนมาภาษาเขมรนั่นอยู่ว่ายักษ์ยัวฮิอะไรนะยักษ์ยัวฮิไม่รู้ยักษ์สุนัขยักษ์ยานี่กูไปคนมาคนไปยักษ์จะหัวยักษ์ยัวฮิมันก็เดียวจะมันจ้าของเปลวอะไรอย่าไม่ตายอยู่แล้วเดียวมันจะเปลวไม่ได้อยู่แล้วเปลวไม่โตกันเลยลุงถ้ามันหลุดความไม่จะได้ตายอยู่เดียวกับเปลวซึ่งเร็วมันอยากไปลงมันลุงภาษาอังกฤษยักษ์สุนัขภาษาอินโดนีเซียยักษ์ยามิไอ้โถมันบอกว่าภาษาเขมรคือยักษ์ยัวฮิกูถามมึงกี่เพียงว่ายักษ์สุนัขแปลว่าอะไรไม่ได้ตายเลยยักษ์สุนัขแปลว่าอะไรน้ำเปียกหนองเปียกยักษ์สุนัขแปลว่าอะไรหนองเปียกเดี๋ยวจะยืนปากเปียกไปบอกให้กับปีหมาไอ้เปียกกูถามมึงว่ายักษ์สุนัขแปลว่าอะไรdan ini yang desa, berdebat rumah yang mana dari desa yang tadi. Halo, ini terjungan manut panitia. Udah ikut mama yang loy asik om. Halo, dari mama musak kesip hao, buka kesip hao, tom yam nam kon kesip hao, benih hao dan sudah. Halo. ไม่น่ามาตายกับอยากเย็นมากเลยเดี๋ยวจะเล่นยักษ์สุนัขแปลว่าอะไรจบไปได้หนักเพี้ยไม่ต้องให้เล่ปีเรียกยักษ์สุนัขแปลว่าอะไรหนักเพี้ยมึงอยู่เฉยๆนะหลบกูนี่มึงก้าวเกี่ยยักษ์สุนัขแปลว่าอะไรคำว่ายักษ์แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่คำว่ายักษ์แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่คำว่าสู้แปลว่าดีภาษาบาลียักษ์ผู้ยิ่งใหญ่สู้คือดีแล้วนิดเป็นภาษาอังกฤษแปลว่าตัดไม้ NEXT แปลว่าตัดไม้เรื่องอนาคตยักษ์สุนัขผู้ยิ่งใหญ่ที่นี้ในอนาคตยักษ์สุนัขผู้ยิ่งใหญ่ที่นี้ในอนาคตกูขอบใจมึงไอ้เพียงกูชอบชื่อนี้แต่กูอยากจะฟังความหมายของคำว่ายักษ์ยาเม็ดแต่ยังตายให้กับยักษ์ยาเม็ดอย่างนี้ไอ้โตใจละทีตายไอ้กับเพี้ยนก็เลยอยากยากนิดนิดแต่กูมันเฉยไม่อยากยากเพี้ยนแต่มันโตเป็นอยากดูเด็กได้หัวเลยอยากเนี่ยเดี๋ยวกูต้องเปลี่ยนเดี๋ยวอยากอยู่เอ๊ะเนี่ยครับครับภาษาอินโดนีเซียยักษ์ยามิแปลว่าอะไรคำว่ายักษ์มันผู้ยิ่งใหญ่กูเข้าใจและคำว่ายานี่คือสุดยอดชาวมนุษย์เวลาเห็นกล้องตูไอ้โฉบขึ้นมาจะพูดทานว่าไอ้ยาสุดยอดเมฆแปลว่าทับเป็นเวิร์กช็อปที่ชอบของคำว่าเมฆ MAKE อ่านว่าเมฆคือกระทำแต่ยังไม่ทำแต่คำว่าเมฆ MADE เมฆคือทำเนี่ยยักษ์ยาเม็ดผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำในชุดยอดพอใจมากชื่อนี้ก็กูก็ชอบยักษ์ยาเม็ดยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ยานี่คือสุดยอดเม็ดคือทำต่อไปมันเข้ามาไอ้ผมยักษ์ยัวเฮดของมึงอย่าเลยนะถ้ามายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ยัวนั่นคือเธอเฮดคือหัว
ผู้เธอผู้หญิงใดที่สุดยอดผู้อันบอกผู้แรกผู้ยังด้วยผู้หญิงใดเธอผู้หญิงใดที่สุดยอดขอบใจมากมึงก็ใช้ได้เลยผมยักษ์สุนิตยักษ์ยาวมิดยักษ์ยัวเฮดกูบอกตรงๆว่ากูชื่อที่กูชอบที่สุดก็คือยักษ์สุนิตต่อไปห้ามใครเรียกกูว่าจะจอมยักษ์หลานอาฆาตต้องเรียกกูว่ายักษ์สุนิตแล้วเราก็มาอยู่ในเมืองยักษ์เย็ดมาเราไว้บังคุมพอยักษ์สุนิตขอบใจมากไม่รู้อะไรเลยจะไว้บังคุมพอยักษ์สุนิตขอบใจมากสวัสดีไอ้พุ่นแก้วกูเปลี่ยนชื่อแล้วกูจะเข้าไปหาพระนักบุญก่อนทำไมตอนชอบความร้อนเปลี่ยนชื่อเนี่ยตอนชอบความฉลาดวันนี้ต้องเอาชนะเราไม่ได้ถ้าเอาชนะเราไม่ได้ไปเมืองมนุษย์ไปเอาข้อหมายเราคิดได้กูจะสู้กับมึงวันนี้กูเปลี่ยนชื่อแล้วกูฉลาดขึ้นกูชื่อจะจอมยักษ์สุดเนี่ยมึงจะเล่นอะไรกับกูเรามาถ่ายปัญหาจอมถ้าเราถ่ายปัญหาถ้าอยากต่อตู้เพียงข้อเดียวเราให้กลับไปว่าม่อแม่เอามึงถ่ายปัญหามาเลยมึงถ่ายมาเลยแล้วมันนั่นถ่ายด้วยข้อเองปัญหาจอมได้พระโมมาสร้างที่ตัวตะเกียบล้พาไปคั่วพริกหรือไม่ก็แกงส้มใส่มะละกอถูกไหมพระหมอ30 ตัวพาไปทอดขมิ้นก็ได้พาไปแกงส้มใส่มะละกอยิ่งสุดยอดก็ไปใหญ่ถูกไหมผิดนั่นแหละอ้าวได้พระหมอมา30 ตัวทำยังไงให้กันถ้าพระหมอไปขายเลยคือพวกง่วงมากินก็ไม่ดีว่าไอ้บ้าเฮ้ยมึงฉลาดเหมือนกันนะให้ถูกมึงฉลาดเหมือนกันเอาไอ้หัวแก้วถ่ายกูมาเล่นกับเดือยเล่นทำยังไงให้อร่อยเล่นที่มึงพูดในหมายถึงตะกรวดใช่ไหมใช่เล่นทำยังไงให้อร่อยผัดคั่วกลิ้งผัดเผ็ดถูกไหมผิดอ้าวเนื้อแลนนี่ทำยังไงให้อร่อยปัดในแกงจิ้มคือปัดในแกงอย่างจิ้มคือร้อยคนโทษกูนาตาเดียวคนผัดให้แข็งและจิ้มเคยกูไม่เคยรู้แต่มึงถามมากูตอบผิดเธอว่ามึงชนะกูไม่เป็นไรคราวนี้ตาของมึงเลยตัวฉลาดไอ้เพียงมึงทายมาเลยกูจะต้องชนะมึงให้ได้วันนี้ถ้ากูชนะเพียงข้อเดียวกูได้เข้าไปหาพระนางจะถามว่าเฮ้ยที่ไหนไม่มีค่าอะไรนะไก่ที่ไหนไม่มีค่าไก่ที่ไหนไม่มีขาไก่ในห้างโลตัสพิษไก่ที่ขายในตลาดนัดพิษแล้วไก่ที่ไหนไม่มีขาไก่ที่ท่านี่รถไฟไก่ที่ท่านี่คนชุ่มทำไมไม่มีขาเอ็งไม่พามันเดินทางอยู่เลยไก่ไม่กล้าไก่ไม่กล้าไก่ไม่กล้าไอ้เจ็บแม่ใจลาจริงอ่ะเพื่อนใจลาเออเดี๋ยวนี้คุณท่านเราว่าโดนจับศิลปินร่วมเคยมาศิลปินหลวงไก่นักร้องเพื่อชีวิตอยู่จังหวัดตรังกูไปเมืองมนุษย์กูรู้จักกูได้ยินกิตติศักดิ์กูคุกคีกับชาวมนุษย์เกือบทุกวันเพราะกูไปเอาพวกอาหารมาให้มึงรับประทานหลวงไก่กูรู้จักเป็นคนจังหวัดตรังศิลปินนักร้องค่ายอาพยังมึงจะถามอะไรถามว่าหลวงไก่นั้นแม่เชื่อเลยว่าหลวงไก่นั้นแม่เชื่อเลยกูขอบใจมากไอ้โถที่มึงถามกูฉลาดแล้วกูชื่อยักษ์สุดเนี่ยอยากมากหลวงไก่แม่ชื่ออะไรแม่หลวงไก่ชื่อขางขาว
แม่หลวงไก่ชื่อค้างคาวถูกไหมค้างคาวแม่ไก่ในตายทีนี้มันอยากมันนานเราเร็วไอ้น้องโตในการใจติดราดอยู่นะอยากโยอยู่ว่าจะราดว่ากูพ้นจุดจ่ายเปรตว่ากูมันน่าลงมาอย่างกูไม่ใช่งูกูนึกเลยว่าอยากมันต้องโตประกันข้าวแม่น้อยกูบอกส่งกับแม่ร่วมเขายังเจอผมพวกอะไรนะแม่ร่วมเขาเจอผมพวกไม่เจอผมเพื่อนตู้นั่นเลยอยากต้องยอมรับผิดมันก่อนเนี่ยแม่ร่วมเขายังเจอผมพวกชื่อผมพวกยังไงถ้าไม่ชื่อผักขาวถ้ามึงเล่นตุกติกกับกูจะฆ่ามึงไม่ถูกไม่ตัดท่าแม่ร่วมเคยเจอผมพวกมีเหตุผลเวลาร่วมเคยร้องเพลงจะถามหาแม่ร่วมเคยร้องเพลงตามหาแม่มันร้องยังไงไปอยู่ที่ไหนวันใจพิลวนโอ้แม่ผมพวกไม่ใช่ชื่อผมพวกแต่แม่ร่วมเคยไม่ใช่ชื่อผมพวกเราแม่ร่วมเคยไอ้ยักษ์สุดเนี่ยไอ้ยักษ์สิเนี่ยมาเล่นกับใครมาเล่นกับกูไอ้บ้าเฮ้ยต่อไปกูขออีกข้อเดียวแต่ต้องคนจะด้ามว่าจะเล่าให้ฟังว่าโลกมนุษย์ถ้าโยนนั่งกลับไปสัตว์ที่เกิดมาชนิดเล็กสัตว์อายุหลายปีคือไดโนเสาร์สัตว์อายุหลายปีชื่อไดโนเสาร์นะแล้วผมถามยังไงสัตว์ที่เกิดก่อนในโลกนี้คือไดโนเสาร์ถึงอยากจะทราบว่าสัตว์ที่เกิดก่อนไดโนเสาร์คือสัตว์ไหนนะสัตว์ที่เกิดก่อนไดโนเสาร์ไม่มีมึงอย่ามาหลอกถามกูสัตว์ที่เกิดก่อนไดโนเสาร์ไม่มีไดโนเสาร์สัตว์ล้านปีถ้าย้อนกลับไปกูรู้กูพอจะมีความรู้สัตว์เกิดก่อนไดโนเสาร์ไม่มีถูกไหมมีและสัตว์ที่เกิดก่อนไดโนเสาร์ถ้ามึงบอกว่ามีคือสัตว์อะไรไดโนเสาร์อะไรไดโนเสาร์ไดโนเสาร์จ้ะมึงเล่นตุกติกกับกูตึงกูด้านนะถามว่าไงสัตว์ที่เกิดก่อนไดโนเสาร์คือสัตว์อะไรมันบอกว่าไดโนฮัทสัตว์ที่เกิดก่อนไดโนเสาร์คือไดโนเสาร์ถ้าเกิดก่อนไดโนเสาร์คือไดโนฮัทถูกไหมกูยอมรับมันอาจารย์เรียกเรื่องสัตว์ที่เกิดก่อนไดโนเสาร์คืออะไรถ้าไม่ใช่ไดโนฮัทสัตว์ที่เกิดก่อนไดโนเสาร์ก็คือไดโนดิบดิบก่อนแล้วค่อยชุบเมื่อโดนเชื้อเนื้อหัวมาถึงปั๊บมาดิบแล้วค่อยทำให้ชุบไอ้บ้าเอ้ยวันนี้กูแพ้มึงพรุ่งนี้กูกลับมาใหม่แล้วมึงเจอกับกูไอ้เพียกไอ้ขุนแก้วไอ้ขุนมึงเจอกันแน่นอนกูจะไม่ยอมแต่วันนี้กูต้องไปหาเรื่องอาหารมาให้พระนางเจ้าได้ชมเสวยแล้วพวกมึงกูก็มีของติดไม้ติดมือมาด้วยมึงเข้าใจไหมว่าของติดไม้ติดมือนั่นคืออะไรเข้าใจเลยของติดไม้ติดมืออะไรเท้าซาชาไอ้บ้านี่ดูก่อนพาไปก่อนไอ้เปี๊ยกแล้วคุณจะกลับมาใหม่เอาความปลอดภัยนี้ในกระเป๋าความปลอดภัยในกันนี้นับว่าดีนับนะ
อ๋อนี่ก็ปะเนเจ้าอย่าด่าบ้างวันกันหน้าจะเป็นไงเราจะช่วยอย่างไรกันพ่อแม่ปลอดภัยขอบใจรู้กันซะเราไว้กับพบกันเราไว้กับเราไว้กับพบเราไว้กับเราวันนี้แม่ปลอดภัยอยู่เช่นเคยเปียกพูดแก้วและโกรธ2 ปีกว่าที่แม่มาอยู่ในพระมหานครรับแม่มีความทุกข์มีความทรมานคิดถึงพระองค์พานุมานตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เราจะมองจะต้องแจ้งกับแม่เจ้าเป็นบางทีเราก็ทำพอทำงานถ้าเราช่วยไม่ได้กับเราแม่เจ้ามันจะไม่รอดไปต้องอยู่ในเงื้อมมือของโจมยักษ์แต่ขอบใจมากนะพี่รับรองว่าทุกที่ทุกอย่างที่เราทำเราทำด้วยความชุ่มน้ำพันทุกนี้เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดพระเมตเจ้าไปปักเชื่อเพียงกับปูนแก้วนั้นรับรองว่าพระเมตเจ้าต้องรอดไปตาเพียงตายปูนแก้วตายตัวตายเราก็ช่วยพระเมตเจ้าไม่ได้แต่ตาเธอยังมีลมหายใจรับรองว่าพระเมตเจ้ารอดไปปักพ้นรู้ว่าจอมยักษ์ก็ดีมากขอบใจมากเดี๋ยวปูนแก้วโผล่ถูกจริงถูกตามันมาแล้วเราก็ตายคนแรกกันแล้วอำเภอไรอยู่ไม่ไหนอำเภอไรอยู่ไม่ไหนอำเภอรอนที่บูอำเภอไรอยู่ไม่ไหนรอนที่บูกูมองมาพี่เธอที่พี่อำเภอที่อยู่ไม่ไหนจะเดามาเราดังดังก็ใส่เกล็ดที่เป็นนักมวยสุดยอดก็ใส่ยังพี่น้องที่คนอยากมาสองคนมันก็โตใส่เกล็ดที่กับโตโกเกล็ดที่หัวพิษจริงๆยัง3 คนถ้าอยากทำใคร3 คนคนโตเขาโกเกล็ดที่คนที่น้องเขาใส่เกล็ดที่คนที่3ซัมซุงเกล็ดที่พอรอคำตอบนี่นางมอบใจผู้แข่งนักเรื่องนี้เพราะมันมีปัญหามันเพลงที่กระเทือนดังตะพายาโปรธาตาดอกเกียรติที่กูเรียกว่าเรื่องผู้หญิงแข่งแน่ในอกวันเวียตกแม่ไม่ได้ใครเชียร์ละเป็นผู้พันดันกลับมาพับรักเจ็บใจนักอยากไม่รอพอหรือไงใครก็เกรงฤทธานาโนภาพไม่ไหวต้องราคาไว้กับกูเพราะชู้กูไม่ไหวได้เวลาจอบอยากได้รีบได้ไรมันตรงไปเมืองมนุษย์พอชุดไทยนะมันตรงไปเมืองมนุษย์พอชุดไทยนะ
รียบร้อยมาครับ นั่งเหนื่อยอยู่ไหม มันพยายามทุกวิถีทางที่จะให้ได้ความรักจากพระนางเจ้าอย่างนั้นมันตรงไปยังเมืองมนุษย์เพื่อที่จะไปนำอาหารหวานข้าวมามอบให้กับพระนางเจ้าอย่างนั้นและมอบให้กับนายเปียกนายขุนแก้วและนายกบสักวันหนึ่งมันคิดว่ามันจะต้องได้ความรักจากพระนางอย่างแน่นอนแต่มันหารู้ไหมว่าไม่มีทางที่ได้ความรักจากพระนางเจ้าอย่างนั้นสวรรค์มีตาครับท่านผู้ชมครับเขาคงกำลังติดตามทุกเหตุการณ์ในโลกมนุษย์โจรยักษ์มันทำอะไรเขาคงกำลังรู้หมดทุกอย่างที่สำคัญที่สุดนายสีโมงจะต้องนำรับขันเพชรไปมอบให้กับพระชายพัฒนาเพราะเมื่อถึงเวลาแล้วพระขันเท่านั้นที่จะช่วยเหลือพระชายพัฒนาได้รับพระขันจากสวรรค์พระชายพัฒนาจะต้องติดตามหาผู้หญิงที่ชื่อสายสุนีให้เจอเมื่อทั้งสองเจอแล้วมือขวาของทั้งสองจับพระขันแล้วมองไปบนท้องฟ้าสามารถมองเห็นพระมหานครลับเมฆนี่คือรายละเอียดที่สำคัญที่สุดของพระขันเล่มนี้สีม่วงกำลังจะทำหน้าที่เพราะสวรรค์บัญชานะท่านผู้ชมครับว่าจากนั้นนี่ไม่บอกเลยครับว่าใจก็จะได้พอบอกว่าใจก็จะได้เลยนายประทับเลยว่าใจก็จะได้จะต้องไปหาผู้หญิงไปเจอใจตรงนี้ไปเจอถ้าไปคนเดียวติดตามว่าจะไปเจ้าแต่เพื่อนกับเราหยอดด้วนเราหยอดด้วนอะไรเราหยอดด้วนก็คือไม่มีตาดีได้บอกเราไปเจ้าเราว่าจะร้องต้องช่วยคือต้องปกใจดูดีกันก่อนปกใจดูดีเลยมือฟ้าจะร้องจับประกันแล้วมองไปบนโต๊ะว่าข้ามาเก็บเมืองหลับเบรกเป็นทีอยู่ที่ปักพบหยัดนู่นเนี่ยก็ร้อยเลยตัวอาจารย์ไอ้เบี้ยตั้งเจอไว้ว่าหยัดนู่นเนี่ยกูอยากเห็นบอกเป็นเพื่อนยักษ์ตัวว่าใจว่าจะได้อยู่ที่ไหนกูก็ตั้งใจดีป้าประกันเลยโดงโดงโดงวิ่งโดงโดงโดงติดตามหาพระแม่เจ้าอย่างหยุดพักผ่อนสนทนาปราศัยหาวิธีการในการเดินตามเพราะนายนงนุ้ยและนายเต้วิ่งตามฟ้าชายพัฒนาเพราะฟ้าชายพัฒนามีเวทมนต์คาถามีวิชาความรู้นึกสงสารทั้งสองก็เลยหยุดเจรจากันสักหน่อยหาเวลาสักช่วงหนึ่งเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับท่านผู้ชมครับติดตามกันนะครับจะหนีมาด้วยวันที่จนระตึกกลางป่าลึกดึกดำบรรพ์มาล้วนแต่ปันตึกซ้ำกระต่ายลิงวิ่งแต่เล่นบ้านมาดูเปล่งตาหน้าชัดดูหน่อยหน้ากระจัดกระจายตั้งน่ารักดูไรนี่ไรชีวิตตั้งเชื่อติ้งกระติกนู้คิดว่าดูมากแล้ว
นั้นแต่รักอย่าก้าวไกลให้เราเปิดรักตั้งมวลหยุดปัดบอนก่อนเดินทางขอเป็นกันพี่หนุ่มและพี่เจนครับเราเดินทางกันมาผมสงสารพี่เจนกับพี่หนุ่มที่ตามผมไม่ทันผมห่อเดินฟ้าว่าเสกกรณีดำดินพี่หนุ่มก็วิ่งขึ้นมาลากเลยเหนื่อยมากสงสารครับพี่หนุ่มครับไม่พื้นคงจนได้เปื่อยนอกบาดใจปัญญาปีจังเกียรทุกอย่างโรมัดทุกอย่างเห็นอะไรจังเกียรมัดเดี๋ยวจดบันทึกเราต้องรู้จักจังเกียรไอ้นู่นชมจังเกียรทิ้งไอ้นู่นยิงจะพอไล่เรื่องไอ้นู่นเลยอย่าชอบจังเกียรนักหน้าถ้ายิงเป็นเรื่องเพื่อนไอ้นู่นชอบเรื่องอะไรครับเรื่องเพื่อนไล่เรื่องเราต้องจังเกียรจริงถูกจริงถูกยังเราต้องเอาตัวรอได้นะเราต้องเอาตัวรอดถูกต้องกับพี่หนุ่มครับพี่เต้ครับ เป็นความคิดที่ถูกต้องยกตัวอย่างพี่หนุ่มสังเกตอะไรบ้างยกตัวอย่างผู้ชายเคยตายเลยหายเดียวผู้ชายเคยตายพลึกพี่หนุ่มลุกกับมันใจเจ้าคนเราผู้ชายเคยตายเลยหายเดียวต้องไปเลี้ยงเมียที่บ้านจังเกตเมียปอบในงานจังเกตเมียถ้าเมียนุ่งกางเกงในที่ทำจะยังกับพวกเคยทำทำไมครับเอาไว้ถูกใกล้พวกจะยังกับไม่มัดจะปากก็เป็นการสังเกตครับถูกทิ้งถูกยันเราต้องจังเกตได้หมดจีบยิ่งกับเหมือนกันเวลาเราไปจีบยิ่ง